ทานข้าวครับเมนูปลาเผา2 ตัวตัวละ50 บาทพูดเล่นนะครับ กินครับกินข้าวเที่ยงจะชิมให้ดูก่อนทำดูครูทรายกินไปก่อนแล้วกันอาหารเที่ยงอร่อยเพราะหิวนะ อร่อยมากเพราะอะไรเพราะว่าเองพูดมาเองจะได้กินก็เลยว่าเก็บโม่ไปนิดหน่อยมันก็กินได้คนเขากินไม่ได้นะมันก็กินเข้าไปรู้ว่า เช้านี้ลาบใส่พริกนิดเดียวเกยหมอไม่เผ็ดเลยคนกินไม่ได้มันแสบจริงใช่แสบหอมกับกระหว่างมันตระกูลมันก็มีคนคนนะเดี๋ยวมันหอมไหมที่พร้อมกับมันอีกทุกวันเนี่ยเหรอรู้ยังไงแต่ก่อนไงที่บอกว่านี่กินอ้วนตระกูลเขาไม่มีคนอ้วนนะผู้ชายผู้หญิงมีอวบมาลูกตา18-19นี่อ้วนรอดู30 ก่อน
คนเล็กแก